สวัสดีครับหมีหมาพาเที่ยววันนี้จะพาไปชมน้ำตกน้ำโจรตั้งอยู่ในตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นน้ำตกธรรมชาติมีเส้นทางเดินป่าเข้าไปและใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเส้นทางเดินเข้าอาจผ่านลำธารรากไม้โขดหินและหน้าผาน้ำตกจะมีเฉพาะช่วงหน้าน้ำที่มีปริมาณน้ำมากพอให้เห็นความงามเต็มที่ช่วงปลายฤดูฝนถึงต้นฤดูหนาวจะเริ่มแห้งลงบริเวณโดยรอบเป็นธรรมชาติเต็มไปด้วยต้นไม้ป่าและพื้นที่ค่อนข้างดิบเหมาะแก่การเที่ยวเดินป่าผู้ที่ไปควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเนื่องจากเส้นทางเข้ายากและมีจุดที่ต้องปีนและลุยป่าจึงควรไปเป็นกลุ่มและมีผู้ที่คุ้นเคยตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางถ้าฝนตกหนักอาจมีอันตรายจากทางลื่นหรือน้ำเชี่ยว